นักข่าวก็มีภาคีเยอะแล้วก็สำนักข่าวก็ยังไม่เคยรวบรวมพลังจากคนเล็กคนน้อยคนยากคนจนคนพิการคนไร้รัฐคนไร้บ้านอะไรต่างๆทางระดับนโยบายก็เลยแนะนำไปว่าน่าจะรวมพลังเพื่อเขาจะได้มีตัวตนเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เป็นเรื่องความไม่เสมอภาคความเหลื่อมล้ำทางด้านสุขภาพก็มาจากความเหลื่อมล้ำในมิติต่างๆแต่ว่าด้านสุขภาพก็เป็นผลลัพธ์ของมันว่าทำอย่างไรในฐานะสสส.ซึ่งเรามีปณิธานว่าเราจะอยากให้ทุกคนบนแผ่นดินไทยเนี่ยมีขีดความสามารถมีสุขภาวะที่ดีนะมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับเราก็เลยคิดว่าสสส.สนับสนุนกลุ่มเล็กๆน้อยๆเหล่านี้อยู่ทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะตามชายแดนหรือว่าตามข้างถนนหรือว่ากลุ่มเฉพาะต่างๆเนี่ยในคุกในสลัมอะไรต่างๆเนี่ยเราสนับสนุนและมีโครงการพวกนี้อยู่มากนะครับก็เลยคิดว่าการรวมพลังพวกนี้จะเป็นการเปิดตัวให้สังคมได้รับทราบให้เคารพในการอยู่ร่วมกันแล้วก็เปิดโอกาสให้กับประชากรกลุ่มเฉพาะได้มีที่ยืนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการต่างๆในสังคมค่ะเพื่อจะส่งเสียงที่มีพลังไปสู่สังคมไปสู่ผู้กำหนดนโยบายนะคะหรือผู้ที่เกี่ยวข้องว่ายังมีปัญหาอุปสรรคยังมีชีวิตที่ร้องขออะไรอีกหลายเรื่องที่คนอื่นอาจจะยังไม่ได้ยินค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าเราอยากจะมีพื้นที่ในการส่งเสียงร่วมกันไปถึงสังคมด้วยค่ะไม่รอให้ฟ้าให้ลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไปไม่ว่าจะสู้จะปล่อยอะไรจะไปจะคว้าจะฝ่าฟันเอามาทำการสร้างเสริมสุขภาพนะครับปัจจุบันมีหลายองค์กรตามมานะครับแล้วก็รูปแบบในการทำงานเราไม่มีอำนาจอะไรเลยนอกจากนั้นนะครับนอกจากกองทุนนี้ที่เกิดขึ้นแล้วเราก็มาค้นหาวิธีทำงานต่างๆกันมาเย้นี่นะครับเสียงของพวกเราทุกคนทุกกลุ่มเฉพาะในวันนี้จะไม่ถูกหมางเมินอีกต่อไป